สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานีและท่านผู้มีเกียรติที่มาเยือนเมืองอุทัยธานีเมืองของพระราชนกจักรีแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานเทศกาลเมืองเรืองแสงเทศกาลที่ทำการฉายหนังแห่งความสุขหนังที่ถ่ายทำในบรรยากาศของเมืองอุทัยธานีและเกาะเทโพเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฉะนั้นหนังที่สร้างขึ้นมาก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากนักแสดงตัวจริงเสียงจริงเล่นจริงของพี่น้องชาวไทยทุกคนหนังนี้จะถ่ายทอดเรื่องราวของความสุขผ่านวิถีชีวิตวัฒนธรรมตลอดจนภูมิปัญญาของชาวไทยธานีโดยผ่านการขี่จักรยานโดยนักปั่นจักรยานชาวไทยธานีหลายรุ่นหลากวัยมาร่วมใจกันในการถ่ายภาพยนตร์ในครั้งนี้โดยในวันนี้เราจะฉายหนังแห่งความสุขที่ตรอกโรงยาซึ่งถือเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาวไทยมีเรื่องราวอันยาวนานบริเวณตรอกโรงยานั้นจะเต็มไปด้วยบ้านเรือนโบราณที่ยังคงความสมบูรณ์ตลอดสองข้างทางวันนี้เราถือว่าเราปิดตรอกโรงยาฉายภาพยนตร์กันเลยครับและบรรยากาศในวันนี้ก็เต็มไปด้วยร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านขายของเก่าโบราณร้านอาหารที่แสนอร่อยหรือผลิตภัณฑ์งานศิลป์ตลอดจนภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ได้นำมาในวันนี้ทำให้งานในวันนี้มีความสนุกรื่นเริงร่วมกันสร้างความคึกคักให้กับเทศกาลเมืองเรืองแสงในวันนี้อีกด้วยนะครับฉะนั้นแล้วจึงอยากจะขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนบ้านรวมถึงแขกผู้มาเยือนเมืองอุทัยทุกคนได้เข้ามาจับจองพื้นที่เพื่อท่านจะได้ชมหนังแห่งความสุขในครั้งนี้ด้วยกันนะครับและขณะนี้ดาราสำคัญของเมืองอุทัยธานีได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเทศกาลเมืองเรืองแสงแล้วครับนำมาโดยน้องเอ๋ยกิติยาอภิสิตานนท์น้องอาร์ตอาคเนย์ถิงแท้ซึ่งเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่หลงรักการปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจที่จะลืมเสียไม่ได้เลยครับหัวเรี่ยวหัวแรงในวันนี้นั่นก็คือคุณประสงค์ศรีเมืองและคณะจักรยานของเมืองอุทัยธานีที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็คณะของจักรยานโบราณซึ่งมากันเยอะเหลือเกินครับตามมาด้วยคุณป้าบานเย็นเจ้าของสวนส้มโอบนเกาะเทโพคุณลุงปรีชาเสงดีและนักเรียนของโรงเรียนที่คุณลุงได้นำมาเข้าฉากในการถ่ายทำตลอดจนคุณป้ารัตนาเกษตรกรผู้ย่างปลาที่ตำบลเกาะเทโพและอีกท่านหนึ่งคุณลุงอุดมอดีตชาวแพตำบลเกาะเทโพและที่จะลืมกันไม่ได้เลยก็คือคุณยายลมเย็นหนุนวงซึ่งเป็นผู้มีความรู้ในการทอเสื่อลำแพนของตำบลเกาะเทโพนะครับ
สุขสองน้ำได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมปั่นจักรยานทางใกล้หรือไกลอยู่ที่ตัวหรือหัวใจของคุณปั่นสุขสองน้ำเจ้าพระยาถึงสแกกรังแหมผมว่าชื่อนี้คงจะเป็นชื่อกิจกรรมที่ยาวที่สุดตั้งแต่ที่ผมเป็นโฆษกมานะครับแต่ว่ายังไม่ทันจะเริ่มปล่อยตัวนักจักรยานก็มีบททดสอบแล้วนั่นก็คือสายฝนนะครับโปรยปลายลงมาอย่างไม่ขาดสายผมไม่รู้ว่านักปั่นชาวอุทัยธานีของเรานั้นมีท่านผู้ใดจะถอดใจกลับไปบ้านบ้างหรือเปล่าครับพวกเราสู้ไหมในงานปั่นสุดสองน้ำเจ้าพระยาบรรจบสแกกรังเป็นกิจกรรมการปั่นจักรยานเพื่อรณรงค์ให้ผู้คนของเมืองอุทัยธานีของเรานั้นได้ออกไปเรียนรู้ธรรมชาติวิถีชีวิตและได้ชมทัศนียภาพของมวลแม่ไม้ระหว่างที่ขี่จักรยานไปรอบเกาะเทโพซึ่งเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกาะที่โอบล้อมด้วยสายน้ำสำคัญสองสายที่ไหลผ่านย่านเมืองอุทัยธานีนั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสแกกรังโดยการปั่นจักรยานในครั้งนี้มีกติกาง่ายๆตามสภาพความแข็งแรงของร่างกายและความมุ่งมั่นของหัวใจของแต่ละท่านนักปั่นแต่ละคนที่เรียกว่าอยากจะปั่นจักรยานทางไกลหรือทางใกล้ก็แล้วแต่ตัวและหัวใจของคุณโดยเราจะแจกแผนที่บอกเส้นทางบนเกาะเทโพบวกภาพปริศนาสถานที่ต่างๆเพื่อให้นักปั่นทุกคนนั้นได้ร่วมสนุกด้วยการปั่นไปค้นไปหาไปตามสถานที่ต่างๆเมื่อค้นพบแล้วก็ทำการเช็คอินนักปั่นท่านใดเช็คอินภาพปริศนาครบทุกภาพแล้วก็ปั่นกลับมาที่ต่อโรงยาแห่งนี้ก่อนก็จะถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะในกิจกรรมในครั้งนี้และในขณะนี้ได้เวลาเริ่มต้นกิจกรรมปั่นสุขสองน้ำเจ้าพระยาสแกกรังแล้วครับท่านขอให้นักปั่นทุกท่านเข้าประจำณจุดปล่อยตัวได้เลยครับและพิเศษที่สุดในงานปั่นสุขสองน้ำวันนี้เราได้รับเกียรติจากซุปตาผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเป้อารักษ์อมรสุขทศิริด้วยครับขอเสียงหน่อยและเมื่อนักปั่นทุกท่านได้ยินเสียงพลุซึ่งเป็นสัญญาณในการปล่อยตัวก็ขอให้ท่านนั้นได้ปั่นจักรยานออกไปได้เลยครับทุกครั้งที่ได้นั่งอยู่บนหลังอานจักรยานแล้วปั่นทะยานพุ่งไปข้างหน้าร่างกายแหวกอากาศปะทะกับสายลมแสงแดด
และธรรมชาติที่อยู่รอบตัว หัวใจของผมมันเหมือนถูกปั่นจนเปลี่ยนไปด้วยความสุขทุกครั้งไป จักรยานคือยานพาหนะที่ไม่มีตัวถังมาบดบังทัศนียภาพสวยงาม หลายคนเคยบอกกับผมว่า จักรยานคือยานพาหนะที่ทำให้ผู้ใหญ่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ยามที่ได้อยู่บนหลังอ่าน จักรยานทางใกล้หรือไกลขึ้นอยู่กับตัวและหัวใจของเรา ชื่อกิจกรรมที่ผมได้มาร่วมทำในครั้งนี้ มันปลุกปั่นความคิดของผมตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทเลยว่า ความสุขของการปั่นจักรยานไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แต่ทว่ามันขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อหัวใจอวัยวะที่กำหนดความสำเร็จหรือล้มเหลวให้กับชีวิต แบมนี่แม่น้ำอะไรอ่ะ แม่น้ำสแกกังค่ะ น้ำสแกกังนี่แล้วนี่เขาปลูกต้นอะไรกันอ่ะ ต้นใบเตยค่ะ ใบเตย ค่ะ ผมรู้ทุกเรื่องเลยนะเนี่ย แล้วนี่วัดอะไรอ่ะ วัดโบสถ์ค่ะ รู้ทุกอย่างจริงๆอ่ะอันนั้นบ้านใครอ่ะ ไม่รู้ค่ะ มันรู้ทุกอย่าง ใช่แล้วสะพานแขวนวัดขุมทรัพย์ โน่นนี่ โอ้ ชัดเลย น
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาเก็ดครับ ปลาเก็ดลุงเอามาจากไหนอะครับ เอามาจากในแม่น้ำสะแกกังนะครับ อ๋อ แล้วแม่น้ำนี่มีปลากี่แบบอะครับ มีปลาหลายชนิดครับมีปลาสวายปลาเทโพ อืม ปลาเก็ด ปลาเก็ด ปลาแรด ครับ ครับ ปลาเทโพปลาเทโพเอ้ยปลาเทโพนี่ชื่อเกาะนี่ครับ ครับ นี่มันปลาเทโพอยู่ในกระชังนี่ ไม่เอามาทำอย่างนี้อะฮะ ทำไม่ได้ครับปลามันย่างแล้วมันจะไฟลุก อ๋อ เอา มันจะหยดลงไป ครับ อ๋อ เขาเอาไว้นึ่ง ไว้ อ่า แกงไว้ต้ม อ่า ไว้ทอด อืม เพราะว่าเนื้อมันเยอะ ก็เลยต้องเอาปลาพวกนี้มาย่างแทน ครับ ปลาที่ย่างนี่ต้องแบบเรียกว่าแห้งหน่อย ปลาไม่มีมัน ย่างนี่อ๋อโอ้โหเตาเริ่มเลยอ่ะนี่แฟนลุงป่ะฮะ ใช่ครับ ผมขอไปดูนะครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ปลาเยอะมากป้าสวัสดีครับป้าสวัสดี ส ค วั รั ส บ ดีค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ ค่ะ นี่คือปลาเก็ตที่ลุงเขาแงะเมื่อกี้เหรอครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ อ๋อ ที่ลุงเสียบเมื่อกี้เนี่ย อ่า ค่ะ ฮะโอ้ยแล้ววิธีการนี่คือยังไงครับคือ ก็ เอา พอลุงเสียบเสร็จแล้วเนี่ยป้า ครั ก็ บ จะมาขึ้นนี่ ครับ เรียกขึ้นขา ครับขานี่คือ ย่าง ขา ตะแกรงเนี่ย ตะแกรง ค่ะ นี่คือขา แต่ที่นี่เขาเรียกกันขา อ่าฮะ พอขึ้นเสร็จแล้วอันนี้ก็ใส่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อย ขี้เลื่อย วัตถุการย่างคือขี้เลื่อยแล้วก็พอเกลี่ยให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้ก็กรอกกับมะพร้าวต้องใช้กับมะพร้าวด้วย กากมะพร้าวเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้มันเป็นให้เป็นถ่าน ควันนี่คือมาจากขี้เลื่อย จ้าควัน ที่มันจะกลายเป็นสีเหลืองๆนี่นะฮะ ใช่ค่ะ ปลาย่างนี่ตัวเล็กๆนี่อย่างเงี้ยฮะเห็นมันนานเท่าไหร่ปลาถึงกินได้ ตัวเล็กอย่างเงี้ย4 วันค่ะ แต่ถ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งค่ะ 4 วันอาทิตย์หนึ่งนานมาก ค่ะนานค่ะกว่าจะได้ทานได้ ก็ต้องจุดไฟรอไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะตลอด ให้มีความร้อนตลอดเลย ใช่ให้มีความร้อนตลอดจะได้กรอบ ตัวนี้กินได้ไหมครับ ได้ค่ะ ลองได้ไหมครับ ได้ค่ะ ยังไงป้ายังไงครับ ดึงออกมาเลยเหรอฮะ ได้ดึงออกมาเลยค่ะ เนี่ยครับ เนี่ย อ๋อโอ้โหอ๋อมันจะกรอบขนาดนี้เลย กรอบ อืมอืมอร่อยมากครับอร่อยมากครับ สุดยอดแล้วงี้ป้าจะไปนอนทำไงอ่ะ เวลาไปนอนก็คือเราก็ใส่ไฟให้มันได้ที่กับที่เรารู้ว่ามันอ่อนมันแรงขนาดไหน ครับ แล้วคราวนี้เราก็ปิดขาแล้วก็นอนได้ อ๋อปิดขา หมายถึงเสื้อลำแพนนะคะ อ๋อเสือลำแพนนี่ ค่ะ อันเนี้ย นี่คือเสือลำแพนที่เราจะ อัน ถา นี้ มเลย คือ ครับว่านี่คืออะไร เสื้อลำแพนค่ะ อ่าฮะแล้วเสือลำแพนป้าเอามาจากไหนอะครับ ในเกาะเทโพเนี่ยค่ะ ไม่ทำ บ้า เอน งนะ ไม่ได้ทำเองค่ะ บ้านท่าดินแดง บ้านท่าดินแดง ค่ะ นี่เขาทำกันจริงจังเลยไหมเขาทำขายจ ใช่ ริงจัง ใช่ เลย อันนี้เขาทำขายเป็นจริงจังเลย นี่คือถ้าเกิดป้าจะไปนอนไปพักนี่ก็คุมไว้เลย จ้าคุมไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าครับเดี๋ยวผมขอไปดูปลาเทโพในกระชังนะ ได้เลยค่ะ ผมเดินไปเลยนะ ค่ะ ครับผม ค่ะค่ะ พี่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่คือกระชังปลาเทโพเหรอครับ ใช่ครับใช่ครับ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ใหญ่ครับ แล้วอย่างนี้นี่มีกระชังเลี้ยงปลาอย่างนี้ตอนน้ำท่วมเขาทำยังไงครับเนี่ย โอ้กระชังนี่ไม่เป็นปัญหาครับเพราะกระชังนี่ลอยตามน้ำได้ขึ้นตามน้ำ อ๋อแพด้วยกระชังด้วยลอยตามน้ำได้ ใช่ครับ ตอนน้ำท่วมไม่เป็นไร อาจจะมีก็แรกๆเครียดบ้างครับ แต่พอท่วมมาสักพักหนึ่งก็จะอยู่ตัวครับ เพราะว่าประชาชนแถวเนี้ยเขาปรับตัวอยู่กับน้ำได้ เพราะเราพายเรือเป็นใช้เรือเป็นทุกคน อ๋อใช้เรือเป็นแล้วก็อยู่แพได้ ใช่ครับ อ๋อก็เลยไม่เป็นไรเท่าไหร่เอ้ยพี่ครับพอก่อนผมขอให้บ้าง เอาได้ครับได้ ขอบ ได้ คุณ ได้ มากครับ เฮ้ยคุณนี่ผมมาถึงก่อนคุณ อะไรแล้วพี่ผมถึงที่แต้มก่อนผมต้องแต้มก่อนสิครับ เฮ้ยผมจอดรถก่อนคุณนะเนี่ย
อ้าวกติกาเขามีใครถึงที่แต้มก่อนก็แต้มดิ เฮ้ยคุณก็พูดไม่ถูกเนี่ยผมจอดแล้วคุณก็เห็น พี่เคยลงขี่หรือเปล่า ให้ผมขี่ประจ เอ้ยอะไรแล้วพี่ผมถึงที่แต้มก่อนผมต้องแต้มก่อนพี่ ำเฮ้ยคุณไม่เข้าใจไงผมขี่จักรยานมาถึงก่อนคุณ อ้าวแล้วยังไงแล้วพี่ เฮ้ยไม่ถูกนะเนี่ย อ้าวอะไรแล้วพี่ผมถึงก่อนที่แต้มอ่ะผมต้องแต้มก่อนสิพี่ เฮ้ยผมจอดรถก่อนคุณตั้งนานแล้วนะ แต้มก่อนผมต้องแต้มก่อนครับ ผมว่าใครยอมก่อน คนนั้นชนะ พี่เอาก่อนเลยครับพี่ขี่มาถึงก่อน ไม่เป็นไรพี่มาถึงที่ประจำก่อน เอา ผม เชิญ ให้พี่ เชิญเลยครับพี่ขี่ พี่เชิญก่อนเลยครับ ครับไม่เป็นไรครับพี่เอาก่อนเลยพี่ เอานะ พี่แต้มก่อนเลยครับ ไม่เป็นไรพี่มาถึงที่ประจำก่อนผมให้พี่ พี่แต้มเลยครับไม่เป็นไรครับเอาตามสบายพี่ ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมขอก่อน สวัสดีครับ ดีครับ โอ้ถามหน่อยดิลุง ไอพวกแพพวกนี้ที่ลอยอยู่เนี่ยครับ มีเจ้าของไหมครับ มีครับ มีเจ้าข มี อง บ้านเลขที่ด้วย มีบ้านเลขที่อุ้ยแมวเหมียว มีบ้านเลขที่ด้วย คือหมายความว่า ถ้าผมจะมาอยู่แพอย่างนี้มีสักหลังหนึงได้ไหม ไม่ได้เลยครับ เอาทำไมอ่ะ ตอนนี้เขาไม่ให้บ้านเลขที่แล้วครับ ไม่ออกบ้านเลขที่ให้แล้ว ไม่ออกให้แล้วครับเขาบอกแค่นี้ครับ อ๋อ แล้วในแม่น้ำสแกกังนี่มีทั้งหมดกี่หลังครับเนี่ย ตอนนี้ก็200เศษๆครับ ตอนนี้ ตอนนี้ครับ หมายความว่าสมัยก่อนมีเยอะกว่า ส นี้ มัยก่อน500กว่าครับ ฮะ 500กว่า ตอนนี้200กว่าในแม่น้ำสแกกังมี200กว่า สมัยก่อนมี500กว่าหมายความว่า ครับ ก็ต้องเต็มเลยดิค ก็ รับ ใส่มา2ฝั่งนี่แหละ โอ้โหเยอะมากเลยดิครับ ครับ เพราะมันหายไปไหน300กว่าอันนะครับ ก็เขาย้ายขึ้นบ้านกัน ไอ้ขึ้นบ้าน ครับเขาก็รื้อแพไปสร้างบ้านกัน รื้อแพไปสร้างบ้าน ครับ อ๋อ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่เองเอ้ยแล้วตอนน้ำท่วมอะครับ น้ำส้มเขาก็อยู่สบายครับไม่เป็นไร สบายเลย สบายเลย ไม่มีปัญหาเลยดิ ไม่มีปัญหาพวกที่ขึ้นหรือบางทีต้องมาใส่เราอยู่ อ๋อผู้อยู่ข้างบนก็ต้องลงมา น้ำมันท่วมบ้านอ่ะ อ๋อ ก็แปลกดีเลยคนเราสมัยก่อนก็อยู่อย่างนี้ดีอยู่แล้ว สงสัยเป็นลมแน่เลยเนี่ยป้าเป็นไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างเป้ครับป้าเป็นไรพี่สงฆ์ น่ากลัวจะเป็นลม อ๋อนะครับแล้วทำยังไงดีฮะ มียาดมไหมยาดมไม่มีเลยครับเอ้ยพี่ครับมียาดมป่ะครับขอบคุณมากครับป้าครับยาดมป้าหายใจลึกๆนะไหวไหมครับป้าถือนะครับเดี๋ยวผมว่าเข้าไปล้มๆดีกว่าพี่ตรงนี้มัน ผ ร้อ ม น ว่าเดี๋ยวไปสวนส้มโอพักตรงนี้ดีกว่าพักสวนส้มโอดีกว่าเฮ้ย
เราที่ลมๆกันดีกว่าอ้าวเป็นอะไรกันแล้วเนี่ย อ๋อป้าสวัสดีครับคือป้าเขาเป็นลมอะครับ อ๋องั้นพากันนั่งพักที่ลมๆนะ เดี๋ยวจะไปหาน้ำมาให้กินนะแดดอากาศมันร้อนจัดเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ นี่ส่งมีคนมาด้วย รับสแตมป์เลยนะ ฮะอ๋อ นี่เป็นจุดมาร์ก RC ใช่ไหม ใช่ใช่ โอเคปะมาน้ำมาแล้วครับขอบคุณมากครับ น้ำท่ากินน้ำกินท่าก็จะได้หาย ครับผมขอบคุณมากครับ จะได้นั่งพักสบายนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยป้าครับสวนส้มนี่ของใครอ่ะส้มโออ่ะ ของป้าบรรเย็นเองค่ะ ป้าบรรเย็น จ้า พันธุ์อะไรอะครับป้า พันธุ์ขาวแตงฟ้าค่ะ ขาวแตงกวาอ๋อขาวแตงกวา ขาว ขาว แต แต ง ง ก ก วา วาที่ดังๆอะนะ หน้าที่ดังๆน่ะ ปลูกมานานยังครับ ปลูกมาเริ่มต้นมาตั้งแต่31 ปี31จ้าแต่นี่น้ำท่วมเยอะฉันก็ถ้าทำไงอย่างนี้ดีกว่าบางทีมันจะดูก็ดินลูกลงไปกองอยู่อย่างนี้มันตายหมดน้ำมันท่วมพอน้ำมามันไหลแล้วมันจะพากิ่งลูกส้มให้ไปนี่ผมยาก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ปีนี้ลองตัดกิ่งสิคือบางทีก็ลูกอย่างนี้ก็ต้องตัดทิ้งกิ่งสวยๆแต่มันก็ได้ผล ปีที่แล้วเป็นไง เรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมด จากพันฝ่าต้น จากพันฝ่าต้นน่ะเหลือประมาณเอา100 ต้นกันแล้วกัน นี่เราเหลือ100 ต้น นี่แล้วก็มันก็ แต่ก็ไม่เป็นไรเราดูแลดีพอเนาะก็พยายามดูแล เอายังไงก็ตามตอนนี้คือขาวแตงกวาเนี่ยมีให้ชิมไหม มีสิมีให้กินไปเลยไป ไปไหน กินไปดูสอยส้มโอไปตัดส้มโอกินนะสิ โอเคนำไปเลย ไปตัดส้มโอกิน พี่ ไป ขอกันนึงนะฮะ แล้วจะรู้ว่ามันหวานมันอร่อย โอเคนำไปเลยป่ะ จ้า นี่เหรอที่เขาตัดกันอยู่นี่เหรอ จ้าเนี่ยเขาตัดกันนี่ แล้วตอนที่ไอ้น้ำท่วมหนักๆนี่ป้าทำไงป้าเซ็งป่ะเสียใจป่ะ เสียใจแต่ก็ทำใจได้ คือต้องต่อสู้ต่อไป ไม่ท้อถอย เดี๋ยวงวดนี้นั่น เดี๋ยวงวดหน้าทำใหม่ ทำไม ไม่ แล้วยังไง เสียใจอะไร คือ มาก ถ้าเกิดว่าส้มโอมันไม่ได้ก็ปลูกอย่างอื่น ปลูกอย่างอื่นไป มันก็ได้ทั้งนั้นแหละถ้าขยันสักอย่างเดียว กินเลยอร่อย อ่ะ กินเลยอร่อย อร่อยจริง แสดงว่า หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับป้าบานเย็น เจ้าของสวนส้มโอผู้อารี และชาวบ้านอีกหลายคนที่อาศัยอยู่บนเกาะเทโพ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็สามารถต่อสู้ ปรับตัว แก้ไขวิกฤตครั้งร้ายแรงนี้ด้วยหัวใจ ด้วยสมอง และสองมืออันเข้มแข็งของพวกเขาได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ต่างอะไรกับแลนซ์อาร์มสตรองยอดนักปั่นจักรยานทางไกลเจ้าของแชมป์ตูเดอฟองถึง6 สมัยแลนซ์อาร์มสตรองต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งร้าย ที่เกาะกินร่างกายอยู่นานนับปี โดยไม่เคยยอมแพ้แม้แต่วันเดียว ชาวบ้านบนเกาะเทโพและแลนซ์อาร์มสตรองทำให้ผมคิดได้ว่า ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่เป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ ถ้า1 สมอง 2 มือ และหัวใจยังไม่หยุดทำงาน
เป็นไรครับอาร์ต รถยางแบนครับ อ้าวแล้วทำไงอะมีสูบมาบ้างครับ สูบมาเช้ารีบครับเลยไม่ได้เอามาครับ อย่างนั้นอาร์ตลองนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเอาสูบมาให้ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เจอลุงบุญส่งแกอาสาไปเอาสูบมาให้ครับเดี๋ยวก็ไปได้พักนึงแล้วครับ สูบมาแล้ว อ้าวลุง ขอบคุณครับ เป็นไรครับผมสูบให้ไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสูบเองได้ ครับ สูบได้แล้วครับ ได้ครับ ลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงไปเอาสูบมาจากไหนครับเนี่ยไกลปะครับ ประมาณ5 กิโลนะครับ 5 กิโล 5 กิโลเท่านั้นครับ โอ้โหยังไกลอะลุง ครับ เหนื่อยปะครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับพอได้ อ๋อแล้วทำไมลุงถึงไปเอามาให้ไกลขนาดนั้นนะฮะ ไอการขี่จักรยานนะถ้าเราไปขี่จักรยานคนเดียวนี่ เราก็เร่งแล้วก็เบรกครับ ถ้าเรามาเป็นกลุ่มนะฮะเราก็รอคอยบอกแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โอ้โหลุงคมมากเลยฮะ ลุงครับขอบคุณมากเลยครับ โชคดีครับ นะครับเดี๋ยววางให้โอเคครับ โอเคลุงสวัสดีครับ สวัสดีนะครับลุง ขับไปดีครับขอบคุณมากครับลุง เป้ครับ ครับ ตรงโน้นมีจุดสแตมป์ของบ้านเสือลำแพนนี่ไปไหมยังครับ จังเลยครับ ไปด้วยกันไหมครับ ไปเลยครับนำเลยครับคุณอาร์ตขอบคุณมาก ที่นี่เหรอพี่อาร์ต อ๋อใช่เลยครับนี่ครับเข้าทางนี้เลย อ๋อ ขี่ระวังหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้โห ฟิกเกียร์วิบากนี่ใช่ไหม อ๋อเนี่ยแหละครับ ใช่เลยใช่เลยเย่ เขาสารเสือลำแพนอยู่พอดีเลยครับ ไปดูด้วยกันไหมครับ เฮ้ยยายนั่งกันอยู่เลยไปครับไปครับ ผมคนอุทัยยังไม่เคยเห็นทำเหมือนกันครับ อ๋อแล้วครับ โอเคครับผม ไปครับ ไปดูดีกว่า ตั้ง ไม่เป็นไรครับ โอเคยายสวัสดีครับ จ้าสวัสดี ยายนี่เรียกว่าเสือลำแพนเหรอครับ จ้าเสือลำแพน โอ้โห ยายแล้วมันทำมาจากอะไรครับไอเนี่ยเสือลำแพน ไม้สีสุกจ้ะ ไม้สีสุกก็คือไม้ไผ่ จ้าไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่สีสุก ก็เอามาจากแถวนี้นะฮะ จ้า สมัยก่อนแถวนี้เป็นดงไผ่อะยาย เป็นดงจ้ะ แล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาลูกออกทั้งหมดแล้วเขาทำนา เราจะไปเอาไม้ไผ่จากไหนอะ แต่ที่เขายังอยู่ก็ไปซื้อเขา อ๋อซื้อเข้ามา จ้าซื้อเขามาท แล้วเสือลำแพนนี่เขาสารไปทำอะไรบ้างอะครับ ำเอาไปลองไอ้ข้าวโพดตากข้าวโพดตากพริก ตากข้าวโพดตากพริก คุ้มไว้ไปย่าง อ๋อผมเห็นคุณป้าย่าง จ้า แล้วมีอะไรอีกฮะ ไปทำฝาบ้านก็ได้ ฝาบ้านแบบนี้นะ จ้า แล้วปีที่แล้วน้ำท่วมยายเป็นอะไรมากปะ โอ้โหเครียดทีๆอยู่บนบ้านเนี่ย อยู่บนบ้านเหรอ จ้า น้ำมันท่วมไม่ถึงเหรอ เหลือคืบเดียวก็ถึงพื้นแล้วอ่ะ อ๋อ เหลือนะ แล้วยายคิดจะย้ายไปไหนปะ ไม่ย้ายแล้ว ทำไมอะ ก็อยู่นี่เนี่ยเกิดที่นี่ตายที่นี่อ่ะ เกิดที่ตายที่นี่นะ อ่า แล้วก็มัดเขาเข้ามากับอ้าวลุงหน่อไม้เยอะจังเลยมาจากไหนอ้าว มาจากก่อนที่ปุ้ยนะ
พี่ประสงค์แถวนี้สวยมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านตะโกสูง หมู่บ้านตะโกสูง ผืนดินที่อุดมไปด้วยท้องทุ่งและนาข้าว ตะโกสูงมาจากไหนฮะ ตะโกสูงนะฮะนั่นไงต้นตะโกนั่นฮะต้นตะโกสูงนะ อ๋อต้นตะโกสูง เขาเรียกว่าหมู่บ้านตะโกสูง อ๋อแล้วนี่คือเขาปกติเขาก็ทำนากัน ครับที่นี่เขาทำนาเป็นหลักอาชีพทำนาเป็นหลักน้ำท่วมนี่สุดยอดนะปีที่แล้ว ครับ ระดับสูงตะโกสูงนี่นะที่บ้านตะโกสูงสูงระดับ3 เมตรนะครับ ก็ทำนาไม่ได้ดิ ไม่ได้เลยครับทำนาไม่ได้เลยแล้วก็ที่ตะโกสูงทำนาไม่ได้เลย แล้วชาวนาเอาอะไรกินอ่ะ เขาก็ต้องอาศัยจับสัตว์น้ำ จับปลา จับปลาจับสัตว์น้ำจับปลาหมู่บ้านที่บ้านไหนที่มีเรือเขาก็ ครับ เอาเรือเนี่ยเข้าตลาดไปรับจ้าง เขาก็อยู่กันได้ อยู่กันได้ฮะก็เคยถามชาวบ้านเขาว่าโอ้โหน้ำท่วมขนาดนี้เป็นยังไงเขาบอกเครียดสิรายได้ไม่มีก็เครียดใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าเขาอยู่ได้เพราะต้องอยู่กับธรรมชาติ น้องกีฬาก็มีแพ้ชนะอย่างนี้แน่โอกาสหน้านะ เอาใหม่ ขอจับมือที การแข่งขันปั่นจักรยานที่จังหวัดอุทัยธานีในวันนี้ แม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆแต่มันกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผมต้องบันทึกเก็บเอาไว้ใน Memory Stick ชีวิตของผม ภาพและเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผมในวันนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าแม้นักปั่นหลายคนจะมุ่งหวังชัยชนะว่าเร่งฝีเท้าปั่นจักรยานอย่างรวดเร็ว จนทำให้สิ่งสวยงามที่อยู่สองข้างทางอยู่ข้างตัวเบลอมัวไปอย่างน่าเสียดายในขณะที่นักปั่นอีกจำนวนหนึ่งไม่ได้มุ่งหวังจริงจังกับผลการแข่งขันจนเกินไปปั่นจักรยานคู่ใจไปอย่างเนิบช้าทำให้สิ่งสวยงามต่างๆปรากฏชัดให้พวกเขาได้เสพมันอย่างสุขใจ แต่ในที่สุดแล้วรางวัลที่ยิ่งใหญ่ซึ่งนักปั่นทุกคนรวมถึงตัวผมเองได้รับกลับไปในวันนี้ก็คือข้อคิดที่ว่าการปั่นจักรยานให้สนุกมันก็ไม่ต่างอะไรกับการปั่นชีวิตให้มีความสุขทุกช่วงเวลาเราต้องรักษาสมดุลของความช้ากับความเร็วรักษาระยะห่างระหว่างสิ่งต่างๆเพื่อให้อยู่ร่วมกันและเดินทางไปพร้อมๆกันได้เป้าหมายเส้นชัยความสำเร็จในชีวิตอาจเป็นสิ่งสำคัญแต่รายละเอียดระหว่างทางระหว่างชีวิตระหว่างผู้คนด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันผมเชื่อว่าความสุขของชีวิตไม่ได้อยู่แค่ตรงที่เส้นชัยเท่านั้นและผมก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ
น้องชาวตำบลเกาะเทโพตลอดจนนักปั่นจักรยานชาวอุทัยธานีทุกท่านเป็นตัวแทนในการรับมอบรางวัลเมืองเรืองแสงแห่งเมืองอุทัยธานีขอเรียนเชิญครับสำหรับชาวตำบลเกาะเทโพและชาวจังหวัดอุทัยธานีนั้นนะครับเราใช้ชีวิตอย่างสงบอย่างเรียบง่ายอย่างพอเพียงท่ามกลางวิถีธรรมชาติอันร่มรื่นและทรัพยากรอันร่มเย็นและมากมายแม้กระทั่งช่วงเวลาที่น้ำท่วมเราก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มและเราจะมีความสุขและมีรอยยิ้มอย่างนี้อย่างยั่งยืนและยาวนานครับร่างกายแหวกอากาศสภาพสายลมแสงแดดและธรรมชาติที่อยู่รอบตัวการที่ผมได้มาเล่นหนังเรื่องปันสุขสองน้ำเนี่ยครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆกันนะที่เหมือนได้มาเที่ยวครับได้เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสชีวิตของผู้คนที่จังหวัดอุทัยธานีโดยเฉพาะคราวนี้เนี่ยเป็นชีวิตริมฝั่งแม่น้ำทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำสแกกรังนะครับผมแล้วก็วิถีชีวิตการดำรงชีวิตอยู่กับน้ำการทำไร่ไหนาการที่เหมือนกับว่ามีทรัพยากรอะไรก็ใช้อะไรกับมันนะครับการปั่นจักรยานมันก็เหมือนกับชีวิตครับผมบางทีเราก็ต้องเร่งต้องเร็วเพื่อให้เข้าเส้นชัยแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องช้าหน่อยเพื่อมีความสุขกับสิ่งรอบข้างให้มากขึ้นการปั่นคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกเท่ากับการปั่นร่วมกันครับการปั่นร่วมกันมันก็มีทั้งการรอการคอยการช่วยเหลือกันนั่นแหละฮะก็เกื้อกูลกันครับเหมือนคนที่อุทัยธานีนะครับผมขาวแตงกวาเนี่ยมีให้ชิมไหมมีสิมีให้กินไปเลยไปสนุกมาก ดีใจมากเลยนาว่าทีมงานมาถ่ายทำก็รู้สึกว่าตัวเองยังทำไปได้เนาะไม่เคยจะต้องแสดงไหนอย่างนี้แต่ว่าทำเองได้ขนาดนี้ก็นับว่าใช้ได้เนาะร้านนี้เกี่ยวกับมะพร้าวก่อนเป็นเนี่ยเป็นถ่านเสร็จแล้วก็เอามะพร้าวใส่ต้องพูดว่ามีความภูมิใจที่ตัวเองได้ทำงานของตัวเองและได้ออกในหนังแบบนี้คือเหมือนมีทำความรู้ให้กับคนที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีปลาย่างหรือว่ามีส้มโอมีเสือลำแพนในจังหวัดอุทัยธานีค่ะรักอุทัยมากขึ้นรักบ้านเกิดของตัวเองมากขึ้นและจะไม่ไปไหนน้ำท่วมขนาดไหนก็ไม่ไปค่ะรู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มีส่วนร่วมกับรายการนี้ครับทำให้เราได้รู้ว่าจังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่เล็กๆก็จริงแต่ว่าเรามีวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมที่สู้จังหวัดใหญ่ๆได้เลยครับโอ้โหสุขใจมากเลยครับมีความรู้สึกแบบว่าภูมิใจในจังหวัดมากครับรู้สึกว่าตัวเองเล่นตลกดีร้ายๆอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วก็ภาพสวยได้เห็นอุทัยที่แบบเราไม่เคยเห็นเหมือนกันวันนี้มีความสุขมากๆแล้วก็หนังสนุกมากอะโอ้โหบ้านเรานี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเห็นทุกวันเราปกตินะคะแต่พอมาดูตัวเองดูพี่น้องที่รู้จักกันขี่จักรยานเรารู้สึกว่าภูมิใจมากๆนะคะหนังเรื่องนี้ทำให้คนในอุทัยรู้ถึงคุณค่าว่าบ้านเรามีอะไรหลายๆอย่างที่เราเนี่ยดำรงชีวิตได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายนะครับพวกแพพวกนี้ที่ลอยอยู่เนี่ยครับมีเจ้าของไหมครับมีแล้ว ชาวบ้านเนี่ยมีวิถีชีวิตอย่างนี้จริงๆเหมือนทางที่รายการเสนอไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นทางรายการยังเอาคติสอนใจเกี่ยวกับเราไม่ได้มาแข่งขันจักรยานอย่างเดียวแต่เราต้องมีน้ำใจให้แก่กันเรื่องกันนะครับซึ่งการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสังคมไทยและสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ในสังคมชนบทของเราเนี่ยในอุทัยเนี่ยเรามีสิ่งนี้อยู่เป็นชีวิตปัจจุบันเลยนะครับประทับใจ
มีความสุข เรื่องนี้ปันสุขสองน้ำมีอะไรดีๆให้เราได้เรียนรู้ได้สัมผัส ทุกคนต้องอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติต้องอยู่กับเราตลอดไปถ้าเรารักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเราถ้าเราทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ทำลายเราแล้วเราล่ะจะดูแลธรรมชาติกันอย่างไรดอกไม้นับล้านที่บ้านอยู่บนโลกนี้มีใครรู้บ้างไหมมันบานได้เพราะอะไรดอกไม้สีขาวดอกดาวเรืองเหลืองอารามดอกทานตะวันที่มันต่างดูสวยงามก็เพราะว่ามีแสงแดดดอกพุทธรักษาดอกกาลาและราตรีกระเจียวก็ยังแบ่งบานหากมีน้ำที่พอดีเรื่องราวที่ใครก็เข้าใจหรือดอกไม้มีคนร้ายมนต์ใสเมื่อใดที่ใครมาชมมันจะทำหน้าตาสดใสฉีกยิ้มจนเบ่งบานหรือดอกไม้มีหัวใจซ่อนอยู่บอกให้รู้ว่ามันมีความสุขแค่ไหนฉันเก็บอาการไม่ไหวดอกไม้จึงเบ่งบานดอกไม้นับล้านที่บานอยู่บนโลกนี้มีใครรู้บ้างไหมมันบานได้เพราะอะไร